คุณผู้ชมครับลองนึกภาพดูนะ ถ้าผมจับคุณไปปล่อยกลางดินแดนน้ำแข็งที่อุณหภูมิติดลบ 40 องศาเซลเซียส คุณคิดว่านั่นคือที่สุดของความหนาวแล้วหรือยัง เดี๋ยวนะคะ-40นี่คือขั้นชีวิตสู้กลับแล้วนะ แค่ช่องฟรีซตู้เย็นบ้านๆ-18มือยังชาเลย ใช่เลย แต่เชื่อไหมครับว่าที่ขั้วโลกเหนือเนี่ยลบ 40 ถือเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าคุณย้ายไปขั้วโลกใต้ลบ 40 นี่ถือว่าอากาศดีเลยนะครับ ฮะ อากาศดีเนี่ยนะคะ เดี๋ยวสิคะมันดียังไงกันคะ ใช่เลยครับ เพราะสถิติอุณหภูมิต่ำสุดของโลกที่เคยบันทึกไว้ มันอยู่ที่ขั้วโลกใต้ ติดลบ 89.2 องศาเซลเซียสเลยครับ โอ้โห เกือบ-90เลยเหรอคะเนี่ย นี่มันหนาวระดับดาวอังคารแล้วมั้งคะเนี่ย นั่นสิครับ แล้วก็ทั้งที่เป็นขั้วโลกเหมือนกัน อยู่ปลายโลกเหมือนกัน แสงอาทิตย์ก็น้อยพอๆกันใช่ไหม แต่ทำไมขั้วโลกใต้ถึงหนาวกว่าแบบทิ้งห่างขนาดนี้ล่ะ จริงด้วยนะคะ ปกติเรานึกภาพขั้วโลกเหนือกับใต้ก็เป็นน้ำแข็งขาวๆเหมือนกันหมด แล้วมันต่างกันตรงไหนคะเนี่ย นี่แหละครับกุญแจดอกแรก หน้าตามันดูเหมือนกัน แต่ไส้ในคนละโลกเลยครับผมขั้วโลกเหนือหรืออาร์กติกจริงๆแล้วไม่ใช่แผ่นดิน แต่มันคือมหาสมุทรที่มีแพน้ำแข็งลอยอยู่ข้างบนครับ อ๋อ เหมือนก้อนน้ำแข็งลอยอยู่ในแก้วน้ำเลยใช่ไหมคะ เห็นภาพเลยครับ น้ำแข็งทะเลพวกนี้หนาเฉลี่ยแค่ 2-3 เมตรเอง แล้วก็บางจุดเรือดำน้ำยังโผล่ทะลุขึ้นมาได้เลยนะ อืม ฟังดูบางกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะ ครับผม แต่เดี๋ยวตัดภาพมาที่ขั้วโลกใต้แอนตาร์กติกา อันนี้โหดกว่าเยอะครับ เพราะนี่คือทวีปเต็มๆ มันเป็นแผ่นดิน หิน ภูเขา แล้วถูกน้ำแข็งทับถมมาเป็นล้านปี ความหนาเฉลี่ยของน้ำแข็งอยู่ที่เกือบ 2 กิโลเมตรเลยนะครับ เดี๋ยวนะคะ หนา2กิโล นี่มันภูเขาน้ำแข็งยักษ์ทั้งทวีปเลยสิคะ ทับถมกันมาขนาดนั้น ถูกต้องครับ และตรงนี้แหละครับที่นำไปสู่กฎฟิสิกส์ข้อแรก ที่ฟังดูยากแต่จริงๆง่ายมาก เขาเรียกว่า specific heat capacity ครับ เอ่อ ขอเวอร์ชั่นภาษาคนหน่อยนะคะ ง่ายๆเลยนะครับ คือน้ำเก็บความร้อนเก่งกว่าดินยังไงล่ะครับ ที่ขั้วโลกเหนือใต้เท้าเราคือน้ำทะเล ซึ่งอุณหภูมิมันจะไม่ต่ำกว่า-2 องศาหรอกครับ ไม่งั้นแข็งโป๊กไปหมดแล้ว อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันเลยทำหน้าที่เหมือนถุงน้ำร้อนยักษ์ที่แอบอยู่ข้างล่าง ค่อยปล่อยไออุ่นขึ้นมาช่วยใช่ไหมคะ เป๊ะเลยครับ แต่ขั้วโลกใต้ ใต้เท้าคุณคือแผ่นดินแข็งๆที่ไม่มีตัวช่วยอุ้มความร้อนเลย พอพระอาทิตย์ตกปุ๊บพื้นดินคายความร้อนปับ๊บหนาวแบบไม่ปราณีเลยครับ โอ้โห แค่นี้ก็โหดแล้วนะคะ ยังมีอะไรซ้ำเติมอีกไหมคะเนี่ย มีครับ และอันนี้คือหมายตายเลย เรื่องของความสูงครับ เดี๋ยวนะคะอย่าบอกนะคะว่าขั้วโลกใต้เป็นดอย เออยิ่งกว่าดอยครับ หลายคนนึกว่าเอเชียสูงที่สุด เพราะมีเอเวอเรสต์ แต่ถ้าวัดความสูงเฉลี่ยทั้งทวีป แชมป์คือแอนตาร์กติกาครับ สูงเฉลี่ย 2,500 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลเลย โห สูงกว่าดอยอินทนนท์บ้านเราอีกค่ะ ใช่เลยครับ แล้วก็ตามหลัก lapse rate ยิ่งสูง อุณหภูมิยิ่งลด ทุกๆ 1 กิโลเมตรที่สูงขึ้น อากาศจะเย็นลงประมาณ 6.5 องศา แปลว่าแค่เรื่องความสูงอย่างเดียว ขั้วโลกเหนือที่อยู่ที่ระดับน้ำทะเลไปแล้ว 15-20 องศาครับ ยอมแล้วค่ะ เป็นแผ่นดินก็เก็บความร้อนไม่อยู่ แถมยังสูงเสียดพ้าอีก หมดหรือยังคะความซวยของขั้วโลกใต้ ยังมีบอสลับตัวสุดท้ายครับ เรียกว่า Antarctic Circumpolar Current หรือ ACC มันคือกระแสน้ำที่ไหลวนรอบทวีปแอนตาร์กติกาแบบนอนสต็อป ปริมาณน้ำมหาศาล ไหลแรงจนเหมือนสร้างกำแพงแบเรียกั้นไว้ครับ กั้นไม่ให้ความร้อนจากภายนอกเข้าไปเลยใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ ต่างจากขั้วโลกเหนือที่ยังมีกระแสน้ำอุ่นไหลเข้าไปช่วยได้บ้าง แต่ขั้วโลกใต้นี่คือโดดเดี่ยว หนาว และไม่มีใครช่วยเลยครับ ฟังดูน่าสงสารนะคะ เหมือนเป็นดินแดนที่ถูกโลกทอดทิ้งเลย มองอีกมุม เขาคือผู้เสียสละนะ เพราะความขาวโพลนและความหนาวเย็นที่นั่น ช่วยสะท้อนแสงอาทิตย์กลับสู่อวกาศ ทำหน้าที่เหมือนเครื่องปรับอากาศให้โลกเราไม่ร้อนจนระเบิดครับผม จริงด้วยค่ะ ถ้าวันหนึ่งแอร์เครื่องนี้พังหรือน้ำแข็งละลาย ไม่อยากจะคิดเลยนะคะว่าโลกเราจะเป็นยังไง ใช่ครับ ดังนั้นการเข้าใจขั้วโลกไม่ใช่แค่เรื่องสถิติความหนาว แต่คือการเข้าใจระบบของโลกเราครับ อืม ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้ สนุกทุกคลิป